สวัสดีค่ะวันนี้มาชวนทำเค้กบลูเบอร์รี่ชีสพายและเค้กสตรอเบอร์รี่ชีสพายค่ะสูตรเค้กง่ายๆที่ใครๆก็ทำกันสูตรเค้กที่ไม่ต้องใช้เตาอบจะทำใส่ถ้วยขนาด4ออนซ์จะได้ทั้งหมดกี่ถ้วยเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเรามาทำฐานเค้กกันก่อนโดยการผสมแครกเกอร์กับเนยละลายจากนำแครกเกอร์ไปใส่ถุงซิปจากนั้นก็ทำการบดแครกเกอร์ให้ละเอียดจะใช้อุปกรณ์ง่ายๆอย่างที่รีดขนมปังทำการบดแครกเกอร์ให้ละเอียดเลยค่ะ จากนั้นก็จะนำแครกเกอร์ไปใส่ในชามผสม เทเนยละลายลงไปในแครกเกอร์จากใส่เนยเค็มนะคะ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าแครกเกอร์และเนยละลายให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปตักใส่ถ้วยค่ะ สูตรนี้จะทำทั้งหมด10ถ้วยค่ะ เป็นถ้วยขนาด4ออนซ์น้ำหนักแครกเกอร์แต่ละถ้วยก็ประมาณ 22-24 กรัม ใส่ให้เท่าๆกันได้10ถ้วยพอดี เสร็จแล้วให้นำแครกเกอร์ไปพักในตู้เย็นก่อน ต่อไปเรามาตีครีมชีส เริ่มจากการแช่เจลาติน จะใส่เจลาติน2แผ่น น้ำหนักประมาณ7กรัม แช่ในน้ำเย็นจัดทิ้งไว้ประมาณ15นาที หรือจนกระทั่งเจลาตินนิ่ม เมื่อเจลาตินนิ่มดีแล้วก็จะบีบเอาน้ำออกแล้วก็นำไปใส่ถ้วยอังน้ำร้อนไว้ เพื่อให้เจลาตินละลาย ระหว่างที่รอเจลาตินละลายเราก็มาตีตัวครีมชีสกันเลยค่ะ ใช้ครีมชีสที่มีอุณหภูมิห้องครีมชีสจะได้ไม่แข็งเกินไปจะได้ตีง่ายใส่ครีมชีสลงไปในโถตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งเปิดสปีดความเร็วกลางตีจนครีมชีสกระจายและอ่อนตัวตีไปประมาณ1นาทีหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถเพราะว่าอาจจะมีน้ำตาลไอซิ่งที่เกาะอยู่ด้านข้างแล้วก็ที่ก้นโถปาดให้ทั่วแล้วก็เริ่มตีส่วนผสมอีกครั้งจากเปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีจนกระทั่งครีมชีสของเราเริ่มขึ้นฟูจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถเสร็จแล้วจากใส่นมข้นหวานลงไปแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีครีมชีสต่อตีจนครีมชีสขึ้นฟูและเนียนจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถต่อไปมาผสมเจลาตินกับวิปปิ้งครีมใช้เป็นวิปปิ้งครีมเดรี่นะคะใส่ลงไปเล็กน้อยแล้วก็คนให้เข้ากันกับเจลาตินเสร็จแล้วพักไว้ก่อนเทวิปปิ้งครีมลงไปในโถที่เราตีครีมชีสไว้ใช้เป็นวิปปิ้งครีมเดรี่เหมือนเดิมจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันจนเรียนดีแล้วก็หยุดเครื่องเลยค่ะใส่เจลาตินที่เราผสมวิปปิ้งครีมไว้ลงไปจากนั้นใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะตามด้วยน้ำมะนาวแล้วก็คนให้เข้ากันถ้าไม่มีน้ำมะนาวก็สามารถใช้น้ำเลมอนแทนได้คนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเรามาตักใส่ถ้วยค่ะสูตรนี้จะใส่ทั้งหมด10ถ้วยแต่ละถ้วยก็หนักอยู่ประมาณ45-50 กรัมแบ่งใส่ให้เท่าๆกันก็จะได้10ถ้วยพอดีจากนั้นนำไปพักในตู้เย็นประมาณ 1-2 ชั่วโมงเพื่อให้ครีมชีสเซ็ตตัวเมื่อครบเวลาแล้วเราก็นำออกมาใส่หน้าได้เลยค่ะปริมาณครีมชีสที่ใส่แต่ละถ้วยเพื่อนๆเลือกใส่ได้ตามชอบเลยค่ะถ้าใส่เยอะๆก็จะได้หนาๆแบบของแจ็คเลยเราจะมาใส่หน้ากันค่ะวันนี้ก็จะเป็นซอสบลูเบอร์รี่แล้วก็ซอสสตรอเบอรี่แจ็คจะแปะสูตรและวิธีทำให้ท้ายคลิปนะคะเพื่อนๆสามารถไปเปิดดูวิธีทำซอสบลูเบอร์รี่และซอสสตรอเบอรี่เองได้เลยถ้าใครทำขายแนะนำให้ทำเองนะคะจะช่วยลดต้นทุนได้เยอะเลยถ้าเราทำซอสเองก็ใส่หน้าได้เลยจุกๆไปเลยค่ะวันนี้จะทำใส่ถ้วยขนาด4ออนซ์เป็นถ้วยขนาดเล็กเป็นถ้วยพลาสติกอย่างหนามีฝาปิดคู่กันขนาดกำลังน่ารักน่ารับประทานเลยค่ะใส่หน้าแล้วก็พร้อมเสิร์ฟทานกันได้เลยเค้กบลูเบอร์รี่ชีสพายและเค้กสตรอเบอรี่ชีสพายสูตรเค้กง่ายๆไม่ใช้เตาอบสูตรทำกินทำขาย
สูตรนี้อร่อยเข้มข้น ตัวซอสรสชาติเปรี้ยวหวานกำลังดี ตัดกับครีมชีสได้อร่อยมาก ใครชอบทานชีสเค้กต้องลองทำเมนูนี้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ